สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นการเข้าครัวครั้งที่2เดี๋ยวจะโชว์ทำปลาเป็นปลาแล้วก็กินกับซอสมะเขือเทศแต่ว่าซอสมะเขือเทศทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นซอสมะเขือเทศที่ทำเองแล้วก็ทำจากมะเขือเทศสดนะคะไม่ได้ใช้มะเขือเทศกระป๋องหรือว่าอะไรยังไงทำง่ายมากแล้วปลาเนี่ยก็เป็นเมนูที่คนทำชื่นชอบอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้จะใช้ปลาเนื้อขาวนะคะเป็นปลาดิบส่วนตัวเส้นเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ซุกินี่ทำเป็นสปาเกตตี้คือถ้าเกิดบ้านใครไม่มีเครื่องที่ปั่นเป็นซุกินี่ปั่นเป็นสปาเกตตี้อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยให้ไปหาซื้อเองนะคะแต่ว่าถ้ามีแล้วก็คงรู้แล้วว่าใช้ยังไงแต่ว่าที่ร้านเนี่ยจะมีเส้นที่ทำจากซุกินี่ง่ายมากเลยทำง่ายมากเลยเพราะว่าเส้นซุกินี่เนี่ยพอมันสุกง่ายอะค่ะแล้วมันปั่นแป๊บเดียวเองแล้วก็จะมาเสียเวลาทำตรงทอดปลาตรงย่างปลามาทอดกริลปลานิดนึงแล้วก็ทำน้ำสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศแต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนแล้วก็สุขภาพดีแน่นอนค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราใช้อินกรีเดียนอะไรบ้างแล้วก็มีวิธีทำยังไงเห็นกันไปแล้วนะคะว่าทำยังไงง่ายแสนง่ายตอนนี้ก็เหลือแค่กินอย่างเดียวนะคะบีบมะนาวเหลืองใส่ด้วยรับรองว่าอร่อยแน่นอนนี่บีบไปแล้วก็ที่สำคัญนะคะการเข้าของกวางก็คือมันต้องง่ายมันต้องทำง่ายแบบมันจะต้องมาจากธรรมชาติแล้วมันต้องประยุกต์ได้จริงทำได้จริงกินได้จริงอร่อยได้จริงเดี๋ยวถ้าเกิดเราทำเองแบบนี้เราก็รู้ว่าอีจานเนี้ยมันมาจากอะไรเป๊ะเราไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มสไตล์แบบคลีนแบบนี้เพราะว่าจะกินส่วนใหญ่ก็จะกินแบบเค็มนิดนึงเปรี้ยวออกหวานนิดหน่อยหวานเปรี้ยวจากมะเขือเทศนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาหารจานนี้จะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากมะเขือเทศของเราด้วยถ้ามะเขือเทศเราสดเปรี้ยวหวานออกได้เนี่ยรับรองว่าอร่อยแน่นอน โอเคค่ะแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการจะอยากรู้ส่วนผสมที่แน่นอนนะคะให้กดไปดูในส่วนของเขาเรียกว่า description ของวิดีโอนะคะก็จะ
บอกไว้หมดเลยว่าโปรตีนเท่าไหร่คาร์บเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่1เซอร์วิ่งนี้เท่าไหร่ใช้ปลาเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างนี้นะคะเผื่อจะกลับไปทำที่บ้านแล้วก็จะได้สุขภาพแข็งแรงอร่อยกันทั่วหน้าถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอก็อย่าลืม follow ควานด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำเมนูออกมาให้ทุกคนกินกันอีกสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ